กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมู่บ้านห่างไกลชนบทแห่งหนึ่งที่อาศัยอยู่ใกล้ป่าทึบ ในป่าแห่งนี้มีพญานาคตนหนึ่งอาศัยอยู่ มีนามว่านาค พญานาคตนนี้มีนิสัยที่ดี และเป็นผู้แสนรู้ เขาอาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้ด้วยความสงบสุขและกลมกลืน แวดล้อมไปด้วยความงามของธรรมชาติ มาอย่างยาวนานหลายร้อยปีทำให้เขารักและผูกพันกับธรรมชาติในป่าแห่งนี้เป็นอย่างมาก นาคได้ตั้งคำสัตย์ปฏิญาณต่อตนเองว่าข้าจะดูแลปกป้องป่าแห่งนี้ไปจนกว่าจะหมดอายุไข เพื่อเป็นการตอบแทนที่ป่าแห่งนี้ให้ข้าพักพิงอาศัยอยู่มาอย่างยาวนานตราบใดที่ข้ายังมีชีวิตอยู่ข้าจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายความสวยงามของป่าแห่งนี้ให้พังทลายลงไปได้อย่างแน่นอนข้าขอสัญญานาคได้รักษาคำสัตย์ปฏิญาณของตนมาเป็นอย่างดีตราบใดที่เขายังมีชีวิตอยู่เขาจะไม่ยอมให้มนุษย์เข้ามาทำลายป่าแห่งนี้อย่างแน่นอน ถ้ามีคนร้ายที่คิดจะเข้ามาทำลายป่าที่นาคอาศัยอยู่นี้ นาคก็จะแสดงอิทธิฤทธิ์ความเป็นพญานาคของตนให้แก่คนเหล่านั้นหวาดกลัวจนต้องวิ่งหนีหายออกไปจากป่า และกลับใจไม่มาทำลายป่าแห่งนี้อีกต่อไปทำให้คนในหมู่บ้านต่างให้ความเคารพและรักนาคตนนี้กันทุกคน เพราะนาคช่วยปกป้องป่าและหมู่บ้านของพวกเขาไม่ให้มีภัยอันตรายจากคนภายนอกได้อย่างยาวนานหลายร้อยปี ทุกๆปีชาวบ้านจะทำพิธีบูชาให้แก่นาคเพื่อตอบแทนทำให้หมู่บ้านชนบทแห่งนี้เต็มไปด้วยความสงบสุขมาตลอด หลายปีต่อมาผู้คนต่างถิ่นได้พากันอพยพย้ายมาอยู่ยังหมู่บ้านแห่งนี้เป็นจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆเพราะหมู่บ้านแห่งนี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติที่สวยงามและสมบูรณ์เหมาะแก่การทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวผู้คนที่เข้ามาอยู่ใหม่ต่างมีนิสัยที่ดีและไม่ดีคนที่ดีก็จะทำตามกฎระเบียบของหมู่บ้านอย่างเคร่งครัดแต่คนไม่ดีก็จะหาวิธีทำลายหมู่บ้านแห่งนี้ด้วยการตัดไม้ทำลายป่าเพื่อขยายที่อยู่อาศัยของตนเองให้กว้างขวางออกไปโดยไม่สนกฎที่หมู่บ้านดั้งเดิมตั้งเอาไว้ทำให้หมู่บ้านแห่งนี้ที่เคยสงบสุขมายาวนานมีแต่ความเดือดร้อนมากขึ้นทุกวันผู้คนในหมู่บ้านต่างพากันถูกแย่งที่ทำมาหากินจากผู้ที่เข้ามาอยู่ใหม่ทำให้หมู่บ้านมีคนยากจนเพิ่มขึ้นวันหนึ่งมีชายผู้หนึ่งย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ชายคนนี้มีชื่อว่านายศักดิ์เขาเป็นคนที่มีนิสัยชอบเอาเปรียบคนและชอบรังแกชาวบ้านคนอื่นๆทำให้คนอื่นเดือดร้อนอยู่เป็นประจำในหมู่บ้านเดิมที่เขาเคยอาศัยอยู่จึงทำให้ไม่มีผู้ใดอยากคบค้าสมาคมกับชายคนนี้สักเท่าไหร่นักชาวบ้านจึงรวมตัวกันเพื่อขับไล่ชายคนนี้ออกไปจากหมู่บ้านชายผู้นี้เห็นว่ามีชาวบ้านรวมตัวกันขับไล่เขาเป็นจำนวนมากเขาจึงยอมออกจากหมู่บ้านที่เขาเคยอยู่ศักดิ์ได้เดินทางอพยพมาอยู่ในหมู่บ้านที่นาคอาศัยอยู่ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้และมีความงดงามของธรรมชาติผู้คนในหมู่บ้านต่างรักใคร่สามัคคีปรองดองกันมาตลอดแต่พอนายศักดิ์เข้ามาทำให้หมู่บ้านแห่งนี้เกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขึ้นเพราะนายศักดิ์ยังมีนิสัยชอบรังแกผู้อื่นเหมือนอย่างเคยนายศักดิ์ซึ่งเป็นคนที่มีจิตใจโหดร้ายอยู่แล้วเขาไม่เชื่อว่านาคที่ชาวบ้านนับถือจะมีจริงเขาจึงไม่ให้ความเคารพและยำเกรงนาคสักเท่าไหร่ข้าไม่เชื่อหรอกว่าพญานาคจะดูแลป่าแห่งนี้ให้กับพวกเจ้าถ้าไม่เห็นด้วยกับตาของข้าไม่เชื่อเด็ดขาดในหัวของนายศักดิ์เต็มไปด้วยแผนชั่วร้ายอยู่ตลอดเวลา
มีครอบครัวสามีภรรยาคู่หนึ่งที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้มานาน พวกเขาให้ความเคารพพญานาคอย่างที่บรรพบุรุษของพวกเขานั้นเคารพมาตลอด และรู้ดีว่าในป่าทึบมีพญานาคตนหนึ่งที่คอยเป็นผู้คุ้มครองให้หมู่บ้านแห่งนี้มีความสุขและมีความสงบสุขอย่างยาวนานหลายร้อยปี เขาทั้งสองจึงมีความศรัทธาพญานาคตนนี้เป็นอย่างมาก ด้วยความที่ทั้งสองกินอยู่กันมานาน แต่ก็ยังไม่มีลูกสักที ทุกวันพวกเขาจึงอธิษฐานขอพรจากพญานาค ให้ประทานพรให้ลูกแก่เขาสักคน จนมาวันหนึ่ง ภรรยาก็ได้ตั้งครรภ์ขึ้นมา สามีรู้ข่าวจึงดีใจมาก ที่เขาจะมีลูกไว้สืบสกุลแล้ว และพวกเขาก็เชื่อว่าพญานาคตนนี้เป็นคนประทานพรให้ลูกแก่พวกเขา ยิ่งทำให้พวกเขารักและศรัทธาในตัวนาคมากยิ่งขึ้น ทุกวันก่อนนอนสองสามีภรรยาจะเฝ้าสวดมนต์ขอพรให้นาคคุ้มครองลูกในท้องอยู่เป็นประจำข้าสองผัวเมียดีใจยิ่งนักที่ท่านนาคได้ประทานพรให้ลูกคนแรกแก่ข้าทั้งสองข้าทั้งสองจะเคารพบูชาท่านอย่างนี้ตลอดไปจนครบกำหนดคลอดภรรยาก็ได้คลอดลูกคนแรกมาเป็นเพศชายพวกเขาดีใจมากที่ได้ลูกชายคนแรกคืนวันนั้นเองศักดิ์ที่อาศัยอยู่ละแวกบ้านใกล้ๆกับสองสามีภรรยาคู่นี้ซึ่งเป็นคนที่มีจิตใจโหดร้ายไม่ชอบเห็นคนอื่นมีความสุขและไม่ให้ความเคารพศรัทธาในตัวพญานาคตนนี้แม้แต่น้อยเมื่อเขาเห็นสามีภรรยาคู่นี้ปรับปลื้มดีใจมากที่ได้ลูกชายตามที่ขอพรจากพญานาคเขาจึงคิดแผนที่จะทำลายความสุขของครอบครัวสองสามีภรรยาคู่นี้กลางดึกคืนนั้นภรรยาได้นอนหลับด้วยความอ่อนเพลียและเสียเลือดมากจากการคลอดลูกคนแรกจึงเผลอหลับไปสามีจึงปล่อยให้ภรรยานั้นนอนพักผ่อนอย่างเต็มที่และเขาก็ทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลทารกน้อยแทนภรรยาแต่ด้วยความเหนื่อยล้าจากการงานเขาจึงได้เผลอหลับไปอีกคนนายศักดิ์ชายใจร้ายจึงได้คิดแผนไว้แล้วแอบอยู่หลังบ้านของสองสามีภรรยาเมื่อได้จังหวะที่ทั้งสองภรรยาหลับสนิทเขาจึงย่องเข้าไปนำตัวทารกน้อยที่เพิ่งคลอดใหม่ๆออกไปจากอกของพ่อแม่ไปตลอดกาลเขาอุ้มทารกน้อยเดินทางมาไกลห่างจากหมู่บ้านเข้าไปในป่าลึกซึ่งนาคอาศัยอยู่นั่นเองระหว่างทางทารกก็ได้ร้องไห้ด้วยความหิวตลอดทางเขาได้เดินทางมาถึงต้นไม้ริมสระน้ำใหญ่กลางป่าลึกที่ยังไม่เคยมีชาวบ้านคนไหนเข้ามาถึงที่นี่ได้เลยนายศักดิ์เป็นคนแรกที่มาเยือนถึงที่นี่ได้เขาได้วางทารกน้อยที่อยู่ในอ้อมแขนของเขาลงใต้โคนต้นไม้ริมสระจากนั้นเขาก็รีบเดินหนีหายออกจากป่าไปและมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านอื่นเพื่อหลบหนีความผิดของตนเองทันทีทิ้งทารกให้ร้องไห้เพียงลำพังในป่าอันกว้างใหญ่ไพศาลมีทั้งสัตว์ป่าน้อยใหญ่มากมายอากาศก็สุดแสนจะหนาวเย็นในเวลากลางคืนและมีความชื้นอยู่ตลอดเวลาทารกน้อยต้องอยู่เพียงลำพังใต้ต้นไม้อย่างน่าเวทนาจนเวลาล่วงเลยผ่านไป2 วันทารกก็ยังคงร้องไห้ด้วยความหิวไม่หยุดหย่อนแต่เสียงร้องของเขาเริ่มอ่อนลงเรื่อยๆจนเกือบจะสิ้นลมนาคซึ่งกำลังนั่งสมาธิอยู่ในป่าแห่งนี้ได้ยินเสียงร้องใกล้ๆสระน้ำที่เขาอาศัยอยู่จึงหยุดนั่งสมาธิแล้วขึ้นมาจากใต้น้ำโถเจ้าทารกน้อยผู้ใดกันนะที่พาเจ้ามาทิ้งไว้ที่ใต้ต้นไม้ริมสระแห่งนี้เขาผู้นั้นช่างโหดร้ายกับเจ้าเหลือเกินเจ้าคงหนาวคงหิวมากสินะเดี๋ยวข้าจะหาอาหารและเสื้อผ้ามาให้เจ้าเองเจ้าจะได้หยุดร้องเสียทีข้าอยู่ตรงนี้เจ้าไม่ต้องกลัวแล้วนะเจ้าทารกน้อย
พูดเสร็จนาคก็ได้ใช้อิทธิฤทธิ์ของตนร่ายมนต์เสกอาหารและเสื้อผ้าสำหรับทารกมาให้ทารกน้อยผู้นี้ได้กินจนอิ่มเมื่อทารกน้อยกินอิ่มเขาก็หยุดร้องและนอนหลับนาคก็เฝ้ามองทารกน้อยที่นอนหลับด้วยความเหนื่อยล้าจากการร้องไห้ด้วยความเวทนาและสงสารเขาจึงตัดสินใจที่จะรับเลี้ยงทารกน้อยนี้ให้อยู่ในป่าทึบแห่งนี้ด้วยกันโดยนาคได้ตั้งชื่อทารกเพศชายผู้นี้ว่าพงไพรต่อไปนี้ข้าจะตั้งชื่อให้เจ้าว่าพงไพรพงไพรก็คือป่าข้าเป็นพญานาคที่ดูแลป่าแห่งนี้เพราะฉะนั้นข้าก็จะดูแลเจ้าเหมือนที่ข้าดูแลป่านี้อย่างดีข้าขอให้เจ้าเป็นตัวแทนของมนุษย์ที่ดูรักษาและดูแลป่าต่อจากข้านะพงไพรต่อไปนี้ข้าจะไม่เหงาอีกต่อไปแล้ว นาคพูดกับทารกน้อยพงไพรและหัวเราะด้วยความดีใจนาคเลี้ยงพงไพรด้วยความรักและทนุถนอมพงไพรเหมือนลูกแท้ๆของตนเองตั้งแต่พงไพรถูกทิ้งมาอยู่ในป่าแห่งนี้ทำให้ชีวิตที่โดดเดี่ยวของนาคมาหลายปีกลับมีสีสันมากขึ้นพูดกับตัวเองว่าข้าโชคดีเหลือเกินที่เจอเจ้าในวันนั้นชั่วชีวิตของข้าอยู่อย่างโดดเดี่ยวดายในป่าแห่งนี้มานานแสนนานเจ้าเข้ามาทำให้ชีวิตของข้านั้นมีสีสันมากขึ้นข้าสัญญาว่าข้าจะเลี้ยงดูเจ้าเป็นอย่างดีนาคจึงเลี้ยงดูพงไพรด้วยความรักความเมตตาและเฝ้าดูการเจริญเติบโตของพงไพรเพียงลำพังมาโดยตลอดหลายปีต่อมาพงไพรก็เติบโตเป็นชายหนุ่มที่มีร่างกายแข็งแรงและฉลาดสามารถเอาตัวรอดได้แม้จะอาศัยอยู่ในป่ากับนาคซึ่งไม่ใช่มนุษย์เหมือนกับเขาไม่ใช่พ่อแม่ของเขาด้วยซ้ำนาคสอนพงไพรให้เอาตัวรอดจากอันตรายในป่าสอนวิธีการใช้ชีวิตอยู่ในป่าได้เป็นอย่างดีซึ่งสำหรับนาคแล้วการเลี้ยงลูกถือว่าเป็นสิ่งที่ยากยิ่งนักที่นาคจะสอนมนุษย์ได้แต่นาคไม่เคยลดละความพยายามที่จะอบรมสั่งสอนให้พงไพรเป็นคนดีมีเมตตาและมีปัญญาจนพงไพรนั้นเติบโตมาเป็นชายหนุ่มที่มีจิตใจดีเหมือนนาคทุกอย่างพงไพรจึงรักผูกพันและเคารพนาคเปรียบเสมือนพ่อแม่ของเขาเองนาคจะสอนพงไพรอยู่เสมอว่าเจ้าต้องเป็นคนดีมีเมตตาและผู้มีปัญญาเป็นมนุษย์ที่ดีงามทั้งกายและใจรู้จักให้อภัยผู้อื่นซึ่งทำให้เจ้ากลายเป็นที่รักใคร่ของผู้ที่พบเห็นได้พงไพรเชื่อฟังคำสอนนี้และปฏิบัติตามที่นาคสอนด้วยดีเสมอมาทำให้พงไพรและนาคกลายเป็นครอบครัวที่สามารถอาศัยอยู่ร่วมกันได้นาคเป็นทั้งพ่อและแม่พี่น้องเพื่อนและเป็นครูให้กับพงไพรในเวลาเดียวกันมาโดยตลอดพงไพรเองก็รักและเคารพนาคเหมือนพ่อแม่แท้ๆของตนและสามารถใช้ชีวิตร่วมกับนาคในป่าได้เป็นอย่างดีสองคนต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาโดยตลอดนาคสอนให้พงไพรเรียกเขาว่าพ่อนาครู้สึกดีใจเหลือเกินที่ตนเองเลี้ยงลูกของคนได้เติบโตมาได้อย่างสมบูรณ์โดยเพียงลำพังพงไพรเองก็ไม่ได้รู้สึกว่าตนเองขาดอะไรไปเลยเพราะนาคได้ให้ทั้งความรักความอบอุ่นแก่พงไพรมาโดยตลอดตั้งแต่พงไพรจำความได้มีเพียงนาคที่เป็นคนอบรมเลี้ยงดูพงไพรเป็นอย่างดีไม่แพ้คนพงไพรรู้สึกรักและผูกพันกตัญญูต่อนาคเป็นอย่างมากทีเดียวเมื่อว่างจากการเรียนและฝึกฝนต่างๆพงไพรก็จะขอนาคออกไปเที่ยวเล่นในป่าและหาผลไม้อาหารต่างๆที่นาคชอบเอามาฝากอยู่เสมอท่านพ่อวันนี้ข้าไปเที่ยวในป่าข้าได้ผลไม้ที่ท่านชอบมาฝากท่านด้วยละหวังว่าท่านคงชอบนะขอรับนาคจึงตอบกับพงไพรด้วยความปลื้มปิติ
ในตัวลูกชายในคราบมนุษย์คนนี้ไปว่าอะไรที่เจ้าหามาให้ข้าชอบทั้งนั้นแหละพร้อมกับเสียงหัวเราะประสานกันพงไพรพูดคุยอย่างสนุกสนานและมีความสุขในป่าที่อุดมสมบูรณ์ความสุขที่มีมายาวนานอยู่มาวันหนึ่งชายใจร้ายที่นำพงไพรมาทิ้งในป่าได้กลับมาในป่าอีกครั้งย้อนไปเมื่อหลายปีก่อนหลังจากที่ศักดิ์ทิ้งพงไพรแล้วระหว่างเดินทางออกจากป่าเขาได้ทำแหวนมีค่าที่พ่อของเขาทิ้งไว้ให้ก่อนตายหล่นหายระหว่างทางเขาจึงต้องเดินทางกลับมาหาแหวนที่มีค่าสำหรับเขาอีกครั้งเขาเดินทางรอนแรมมาหลายวันในที่สุดเขาก็เดินทางมาถึงต้นไม้ริมสระขนาดใหญ่เขาจึงนึกขึ้นได้ว่าครั้งหนึ่งเขาเคยพรากลูกออกไปจากอกของพ่อแม่ทิ้งไว้ที่ต้นไม้แห่งนี้เขาจึงพึมพำกับตัวเองว่าป่านนี้เจ้าทารกน้อยนั่นคงถูกเสือคาบไปกินเป็นอาหารแล้วมั้งท่าทีและคำพูดของเขาไม่ได้มีความรู้สึกผิดใดๆเลยศักดิ์ได้หยุดพักที่ใต้ต้นไม้นั้นและเผลอหลับไปจากความเหนื่อยล้าจากการเดินทางในที่สุดก็เป็นเวลาเกือบ2 ชั่วยามขณะนั้นพงไพรที่กลับมาจากการเที่ยวเล่นในป่าก็เห็นนายศักดิ์นอนอยู่ใต้ต้นไม้ซึ่งเป็นที่ประจำของเขาพงไพรรู้สึกประหลาดใจที่เห็นชายที่มีรูปร่างลักษณะเป็นมนุษย์เหมือนกับเขามานอนอยู่ที่ใต้ต้นไม้แห่งนี้แต่เขาก็ไม่ได้ปลุกนายศักดิ์ตื่นขึ้นมาแต่อย่างใดทันใดนั้นนายศักดิ์ก็ลืมตาขึ้นปรากฏเห็นหน้าชายหนุ่มคนหนึ่งเขาจึงตกใจสะดุ้งตื่นขึ้นมาราวกับว่าฝันไปทันทีที่เขาลืมตาเขาจำได้ว่าชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้านั้นคือทารกน้อยคนที่เขาได้เคยนำมาทิ้งไว้ที่ใต้ต้นไม้แห่งนี้จึงสร้างความตกใจและประหลาดใจแก่เขาเป็นอย่างมากพร้อมกับพูดว่านี่เจ้าคือทารกน้อยคนนั้นนี่เจ้ายังไม่ตายอีกหรือเจ้ารอดชีวิตมาได้อย่างไรกันเมื่อพงไพรได้ฟังคำพูดและท่าทีของนายศักดิ์เขาจึงรู้ได้ทันทีว่าชายคนนี้คือชายที่ใจร้ายเคยนำเขามาทิ้งไว้ที่ป่าแห่งนี้นั่นเองแต่แทนที่เขาจะโกรธหรือจะแค้นชายคนนี้เขากลับพูดจากับนายศักดิ์ด้วยวาจาที่สุภาพและอ่อนโยนแล้วก็ถามเขาไปว่าท่านมาทำอะไรที่ในป่าลึกทึบแห่งนี้ดูท่าทางของท่านคงจะหิวหน้าดูข้ามีอาหารที่ข้าเก็บมาให้พ่อเหลืออยู่ท่านก็กินอาหารนี่ก่อนเถอะนะศักดิ์ประหลาดใจกับคำพูดของพงไพรเป็นอย่างมากที่ดูเป็นคนที่มีจิตใจดีเหลือเกินพูดจาดีกับเขาไม่มีท่าทีโกรธเคืองเขาทั้งที่เขาเคยนำพงไพรมาทิ้งไว้ที่นี่ในสายตาของพงไพรเต็มไปด้วยความเมตตาและสงสารแทนความโกรธแค้นศักดิ์จึงถามพงไพรว่าเจ้าช่วยข้าทำไมสิ่งที่ข้าทำกับเจ้ามันร้ายแรงนักเจ้าไม่โกรธข้าเลยหรือที่ข้าทำกับเจ้าเช่นนั้นข้าไม่โกรธท่านหรอกเพราะพ่อของข้าสอนให้ข้ารู้จักมีเมตตาและรู้จักให้อภัยคนท่านพ่อบอกกับข้าว่ายิ่งข้ามีเมตตาและรู้จักให้อภัยคนอื่นมากเท่าไรข้าก็จะมีคนรักและจริงใจกับข้าอยากให้มีแต่คนรักและมีเมตตาต่อข้าเพราะฉะนั้นแล้วข้าไม่มีสิ่งใดที่จะต้องแค้นเคืองท่านนายศักดิ์แปลกใจในคำพูดของพงไพรยิ่งนักว่าทำไมพงไพรถึงเป็นคนที่มีจิตใจดีได้ขนาดนี้แถมเขายังพูดถึงท่านพ่อของเขาบ่อยๆยิ่งสร้างความประหลาดใจและความสงสัยให้นายศักดิ์ว่าใครคือพ่อที่อบรมเลี้ยงดูพงไพรเติบโตมาเป็นชายหนุ่มที่เข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจได้ดีขนาดนี้ศักดิ์จึงถามพงไพรไปว่าพ่อที่เจ้าหมายถึงนั่นคือใครกันข้าจำได้ว่าพ่อแม่ของเจ้าอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านไม่ใช่หรือเหตุใดเจ้าถึงพูดถึงพ่อของเจ้าได้พงไพรหัวเราะพร้อมกับตอบว่า
พ่อของข้าเป็นพญานาคที่คอยปกป้องดูแลป่าแห่งนี้ไงล่ะท่านพ่อของข้ายังดูแลทุกคนในหมู่บ้านให้อยู่ดีกินดีอีกด้วยนะ ชื่อของข้าก็มาจากท่านพ่อของข้าตั้งให้ ท่านพ่อบอกกับข้าว่า ท่านจะดูแลข้าเหมือนดูแลผืนป่าแห่งนี้คำพูดของพงไพรยิ่งสร้างความประหลาดใจให้ศักดิ์มากยิ่งขึ้นว่าพญานาคสามารถเลี้ยงลูกคนได้ด้วยหรือและเขาไม่เชื่อเลยว่าพญานาคมีอยู่จริงพงไพรจึงบอกกับเขาว่าอีก3 วันท่านพ่อของข้าก็จะขึ้นมาที่ต้นไม้แห่งนี้ถึงเวลาท่านก็จะได้เห็นเองกับตาว่าสิ่งที่ท่านคิดและไม่เชื่อมาตลอดมีอยู่จริงตอนนี้ท่านพ่อของข้ากำลังนั่งสมาธิอยู่ในใต้น้ำแห่งนี้แล้วข้าเตือนท่านไว้ก่อนนะว่าอย่าได้ทำอะไรที่เป็นการรบกวนท่านพ่อของข้าเด็ดขาดเลยนะพงไพรพูดพร้อมกับหัวเราะให้กับนายศักดิ์นั้นก็เริ่มรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาเขาได้แต่ครุ่นคิดว่าคนกับนาคจะอยู่ด้วยกันได้อย่างไรเมื่อพงไพรได้เล่าเรื่องราวของตนเองให้นายศักดิ์ฟังแล้วเขาจึงถามกลับไปว่าแต่ท่านชื่ออะไรท่านมาทำอะไรในป่าลึกแห่งนี้ข้าพอจะช่วยท่านได้หรือไม่นายศักดิ์จึงได้เล่าให้กับพงไพรฟังว่าข้าชื่อศักดิ์ข้าเคยขโมยเจ้ามาจากพ่อแม่ของเจ้าเมื่อครั้งที่ข้านำเจ้าซึ่งเป็นทารกมาจากพ่อแม่แท้ๆของเจ้าข้าได้เดินทางนำเจ้ามาทิ้งไว้ที่ต้นไม้แห่งนี้แล้วก็หนีไปอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งเพื่อหลบหนีความผิดแต่ระหว่างทางข้าได้นำแหวนอันมีค่าที่พ่อของข้านั้นทิ้งไว้ให้ก่อนตายหล่นหายผ่านมาหลายปีข้ามีความขัดสนเรื่องเงินทองข้าจึงคิดที่จะนำแหวนนี้ไปขายเพื่อเอาเงินมาใช้เมื่อข้ามาหาแหวนกลับไม่พบแหวนทันใดนั้นข้าจึงรู้ได้ว่าแหวนของข้าที่หายไปนั้นข้าจำได้ว่าข้านำมันติดตัวมาตลอดพอมันหายข้าจึงคิดว่ามันน่าจะหล่นระหว่างทางที่ข้านำเจ้ามาทิ้งไว้ที่นี่นั่นละพอนึกขึ้นได้ข้าจึงรีบเข้ามาหาในป่าแห่งนี้อีกครั้งเมื่อพงไพรได้ฟังนายศักดิ์ใจร้ายเล่าจนจบเขาจึงอาสาที่จะช่วยนายศักดิ์หาแหวนวงนั้นข้าจะช่วยท่านหาแหวนวงนั้นให้เจอแต่ท่านต้องรับปากข้าว่าท่านจะไม่คิดร้ายกับผู้ใดอีกนายศักดิ์ซาบซึ้งในน้ำใจไมตรีของพงไพรยิ่งนักจึงรับปากพงไพรทันทีว่าต่อไปนี้เขาจะเป็นคนดีไม่คิดร้ายกับใครอีกทั้งสองคนสนทนากันยาวนานเวลาใกล้มืดทั้งสองจึงนอนพักผ่อนเพื่อจะได้เริ่มภารกิจหาแหวนให้กับนายศักดิ์ด้วยความมีจิตใจที่ดีของพงไพรนี่เองทำให้นายศักดิ์เกิดความรู้สึกผิดที่วันนั้นเขาได้พรากพงไพรมาจากพ่อแม่ของเขาทำให้พงไพรต้องมาใช้ชีวิตในป่าอย่างนี้มายาวนาน3 วันต่อมานาคก็ได้ออกจากการทำสมาธิใต้น้ำขึ้นมาหาลูกชายของตนเช่นเคยนาคปรากฏกายขึ้นทันใดนั้นนายศักดิ์ก็ได้เห็นกับตาตัวเองเป็นครั้งแรกว่าพญานาคที่เขาเคยลบหลู่ว่าไม่มีอยู่จริงได้ปรากฏต่อหน้าของเขาได้แต่อึ้งกับสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าเขาถึงกับยกมือไหว้ด้วยความกลัวว่านาคจะทำร้ายเขานาคจึงกล่าวทักทายเขาด้วยไมตรีจิตเขาก็ได้แต่ประหลาดใจอีกครั้งว่านาคตนนี้ไม่มีท่าทีดุร้ายหรือโกรธเคืองแต่อย่างใดเลยเมื่อเห็นดังนั้นพงไพรจึงได้แนะนำให้นาครู้จักนายศักดิ์และบอกกับนายศักดิ์ว่านี่คือท่านพ่อของข้าที่เลี้ยงดูข้าในป่าแห่งนี้เพียงลำพังท่านอย่าตกใจหรือประหลาดใจไปเลยไม่ว่าคนหรือนาคถ้ามีจิตใจที่ดีก็ย่อมสามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้เช่นกันนายศักดิ์จึงเกิดความเลื่อมใส
และนับถือนาคเป็นอย่างยิ่งที่สามารถเลี้ยงดูลูกของคนได้เป็นคนที่มีจิตใจงดงามถึงเพียงนี้เขาจึงเกิดศรัทธาในตัวนาคอย่างสุดหัวใจเขาได้แต่เสียดายในสิ่งที่ตนเคยกระทำไม่ดีกับคนอื่นเขาน่าจะคิดดีทำดีมาตั้งนานแล้วนาคจึงปลอบใจเขาว่าไม่เป็นไรนะท่านสิ่งที่ผิดพลาดมาแล้วในอดีตเราไม่สามารถแก้ไขได้ต่อไปนี้ขอแค่ท่านกลับตัวกลับใจเป็นคนดีด้วยจิตใจที่แท้จริงก็จะมีแต่ผู้คนรักใคร่เอ็นดูท่านเป็นอย่างแน่นอนข้าไม่เคยโกรธแค้นท่านเลยเมื่อท่านมาในที่ของข้าก็จะต้องต้อนรับท่านอย่างดีนายศักดิ์ได้ฟังนาคกล่าวเช่นนั้นเขารู้สึกซาบซึ้งขึ้นมาในคำพูดของนาคยิ่งนักเขาจึงหายสงสัยว่าทำไมพรหมไพรถึงได้เติบโตมาเป็นคนดีเพราะเขามีนาคที่คอยอบรมเลี้ยงดูและสั่งสอนเขาเป็นคนดีนั่นเองเขาจึงกล่าวคำมั่นสัญญากับนาคและพรหมไพรว่าถ้าข้าหาแหวนที่พ่อของข้าให้เจอแล้วข้าจะไม่ยอมขายมันเด็ดขาดข้าจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกถึงความดีงามของพวกท่านทั้งสองถ้าข้าออกจากป่าแห่งนี้ได้อย่างปลอดภัยข้าจะเล่าเรื่องของท่านทั้งสองให้คนได้รู้ข้าจะจดจำคำสอนที่ดีของท่านทั้งสองเพื่อมาเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตของข้าต่อไปข้าจะเป็นคนดีข้าอยากให้คนเมตตาข้าเหมือนอย่างที่พวกท่านเมตตาข้านาคและพรหมไพรต่างชื่นชมยินดีที่นายศักดิ์คิดกลับใจเป็นคนดีได้เช้าวันรุ่งขึ้นพงไพรและนายศักดิ์ก็ได้เดินทางออกตามหาแหวนในป่าที่แสนจะกว้างใหญ่ไพศาลแห่งนี้โดยพงไพรรับปากว่าจะหาแหวนของนายศักดิ์ให้เจอให้ได้ไม่ว่าจะใช้เวลานานเพียงใดก็จะหามันให้เจอ3 วันผ่านไปทั้งสองยังหาสิ่งนั้นไม่เจอก็เลยกลับมาตั้งหลักและใช้สติปัญญาในการค้นหาที่ใต้ต้นไม้ต้นเดิมอีกครั้งเขาไม่ยอมขอความช่วยเหลือจากนาคซึ่งเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์ที่สามารถหาของสิ่งนั้นได้เจออย่างง่ายดายแต่เขาจะใช้สติปัญญาและความเพียรของเขาค้นหาแหวนวงนั้นด้วยตนเองนายศักดิ์ก็ยิ่งนับถือหัวใจของหนุ่มคนนี้มากยิ่งขึ้นนายศักดิ์ได้แต่เอ่ยคำขอบคุณแก่พงไพรครั้งแล้วครั้งเล่าเพราะเขารู้สึกซาบซึ้งในสิ่งที่พงไพรทำให้เขาจริงๆทำให้เขากลับตัวกลับใจได้ในตอนนี้ที่ยังไม่สายเกินไปนักเขารู้สึกว่าตนเองโชคดีเหลือเกินที่ได้เจอหน้ากับพงไพรในวันนี้พงไพรและนายศักดิ์ได้ออกตามหาแหวนนั้นอีกครั้งจนเวลาล่วงเลยไป10 วันแต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะเจอแหวนนั่นเลยทั้งสองจึงย้อนกลับมาที่ต้นไม้เพื่อตั้งหลักอีกครั้งนาคที่นั่งสมาธิอยู่ใต้น้ำเห็นถึงความมุมานะและความพยายามของทั้งสองจึงเกิดความสงสารและเห็นใจและเอ่ยบอกว่าจะช่วยเหลือคนทั้งสองเองเจ้าทั้งสองเดินทางตามหาแหวนอยู่นานหลายวันข้าเห็นในความเพียรพยายามของพวกเจ้าทั้งสองแล้วข้าจะทำให้พวกเจ้าสมหวังเสียทีทันใดนั้นแหวนที่ทั้งสองตามหาก็ร่วงหล่นลงมาจากต้นไม้ใหญ่ริมสระน้ำที่เป็นที่อยู่ของนาคและพรหมไพรนั่นเองนายศักดิ์ดีใจเหลือเกินที่ในที่สุดเขาก็หาแหวนวงนั้นเจอเขาได้แต่ขอบคุณ2 พ่อลูกพญานาคกับชายคนนี้อย่างยิ่งเขาจึงก้มลงกราบพรหมไพรและนาคด้วยความซาบซึ้งใจและเขาก็สำนึกผิดในสิ่งที่เขาเคยทำไว้ในอดีตตอนนี้จึงคิดที่จะตอบแทนพงไพรด้วยการพาพงไพรไปเจอพ่อแม่ที่แท้จริงในหมู่บ้านอีกครั้งหลังจากพัดพรากกันมายาวนานหลายปีพงไพรดีใจเป็นอย่างยิ่งที่จะได้เจอพ่อแม่ที่แท้จริงแต่เขารู้สึกเศร้าขึ้นมาในใจว่าจะต้องจากนาคซึ่งเป็นพ่อที่เลี้ยงดูเขามาตั้งแต่จำความได้แล้วจริงๆหรือนาครู้ถึงความคิดของลูกชาย
จึงปลอบใจเขาไปว่าถึงเวลาแล้วที่เจ้าจะได้กลับไปใช้ชีวิตอย่างคนปกติจะได้กลับไปดูแลพ่อแม่ที่แท้จริงของเจ้าเสียทีข้าจะคอยปกป้องคุ้มครองเจ้าอยู่ในป่าแห่งนี้ไม่ไปไหนหากเจ้าคิดถึงข้าเจ้าก็กลับมาหาข้าได้ทุกเมื่อเจ้าอย่าได้ลืมคำสอนของข้าล่ะพงไพรได้ฟังนาคกล่าวเช่นนั้นเขาถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยความปลื้มปีติและกราบลานาคเพื่อเดินทางไปหาพ่อแม่ที่แท้จริงพงไพรรับปากนาคว่าข้าจะดูแลปกป้องป่าแห่งนี้ให้เหมือนกับท่านพ่อดูแลมาตลอดเป็นเวลาหลายร้อยปีนาคภูมิใจในตัวพงไพรยิ่งนักเขาไม่คิดเลยว่าเขาจะสามารถเลี้ยงพงไพรซึ่งเป็นลูกของคนให้เป็นคนที่มีจิตใจดีงามได้ถึงขนาดนี้จนเช้าวันรุ่งขึ้นพงไพรและนายศักดิ์จึงเดินทางกลับเข้าสู่หมู่บ้านเพื่อมาพบพ่อกับแม่ที่แท้จริงของเขาพงไพรรู้สึกตื่นเต้นเหลือเกินที่จะได้เจอพ่อกับแม่เป็นครั้งแรกทันใดนั้นเขาก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านเขาก็ได้สวมกอดพ่อกับแม่ด้วยความทวินหาพ่อแม่ต่างก็ดีใจที่ได้ลูกชายคนนี้กลับมาพงไพรได้เล่าเรื่องราวของนาคให้พ่อกับแม่ฟังว่านาคเลี้ยงดูพงไพรอย่างไรในตอนที่อาศัยอยู่ในป่าพ่อกับแม่ได้ฟังในสิ่งที่ลูกชายเล่ามาทั้งหมดก็เกิดความศรัทธาและเคารพบูชาพญานาคมากขึ้นกว่าเดิมพ่อกับแม่จึงกล่าวขอบคุณนาคด้วยความจริงใจที่นาคนั้นได้เลี้ยงดูลูกของพวกเขาเป็นชายหนุ่มที่แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจเช่นนี้นายศักดิ์ได้สำนึกผิดและกล่าวขอโทษพ่อแม่ของพงไพรพ่อแม่ของพงไพรต่างก็มีจิตใจที่ดีทั้งคู่จึงยกโทษและไม่คิดแค้นเคืองอะไรกับนายศักดิ์อีกทุกคนต่างให้อภัยนายศักดิ์หลังจากที่นายศักดิ์กลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีเขาก็รู้จักทำมาหากินไม่เบียดเบียนรังแกผู้อื่นเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วชีวิตเขาก็มีแต่ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นชาวบ้านทุกคนต่างให้อภัยและให้โอกาสให้เขาได้กลับมาอยู่หมู่บ้านแห่งนี้อีกครั้งวันหนึ่งทั้งพงไพรและนายศักดิ์ได้นึกถึงคำสอนของนาคในวันนั้นพงไพรและนายศักดิ์จึงเกิดความคิดถึงนาคขึ้นมาจึงชวนกันกลับไปหานาคในป่าทึบอีกครั้งเมื่อทั้งสามได้เจอหน้ากันต่างก็พูดคุยกันอย่างสนุกสนานทำให้ป่าแห่งนี้เต็มไปด้วยความสุขอีกครั้ง